พี่น้องครับเคยคิดบ่ครับว่าวันหนึ่งความเหงาน่ะมันจะถูกแก้ไขได้ด้วยเทคโนโลยีลองคิดเบิ่งด้วยครับตื่นเช้ามาเนี่ยหันไปข้างๆแทนที่จะเจอแต่ความเงียบเหงาหรือเจอแต่มือถือแต่กลับมีเพื่อนมานั่งยิ้มให้รูปร่างหน้าตาผิวพรรณดีแถมพอเราถอนหายใจปุ๊บเขาก็หันมาถามทันทีว่าพี่ชายวันเนี้ยรู้สึกดีไหมจ๊ะมีอะไรเล่าให้ฉันฟังได้นะจ๊ะ นี่ไม่ใช่เรื่องมโนด้วยครับพี่น้อง เพราะตอนเนี้ยล่าสุดเนี่ยค่ายหุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่เขาเพิ่งเปิดตัวหุ่นยนต์เพื่อนชีวิตหรือที่เขาเรียกว่าโรบอทคอมพาเนียนนะครับที่ไม่ได้มีไว้แค่ช่วยงานในโรงงานแต่เขาจงใจสร้างมันขึ้นมาเพื่อคอยดูแลเอาใจใส่คนตัวเล็กๆอย่างพวกเราโดยเฉพาะครับผมเรื่องของเรื่องก็คือสำนักข่าวระดับโลกเขาไปเกาะติดงานเปิดตัวหุ่นยนต์ฮือฮาล่าสุดครับพี่น้องเป็นหุ่นยนต์รหัส U1 สิ่งที่ทำให้คนในงานเนี่ยอึ้งกิมกี่ไปตามๆกันมีอยู่3เรื่องหลักๆครับเรื่องแรกผิวหนังนุ่มนิ่มมีอุณหภูมิอุ่นๆเหมือนคนจริงๆปกติเนี่ยถ้าเรานึกถึงหุ่นยนต์ก็จะเห็นเป็นวัสดุแข็งๆเย็นๆแม่นบ่ครับแต่รุ่น U1 เนี่ยเขาใช้ซิลิโคนเกรดพิเศษจนสัมผัสแล้วนุ่มมือเหมือนผิวหนังมนุษย์ครับแถมยังมีระบบทำความร้อนข้างในทำให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมีความอุ่นๆเวลาเราไปจับหรือจูงมือจะไม่รู้สึกเหมือนจับท่อนเหล็กครับแต่เหมือนจับมือคนจริงๆคนที่ไปลองสัมผัสเนี่ยถึงกับบอกว่าเฮ้ยแอบขนลุกเบาๆเด้อเพราะมันเหมือนขนมากเกินไป เรื่องที่2นะครับสมองกลอ่านอารมณ์หรือที่เขาเรียกว่า emotional AI จับความรู้สึกเราได้ตัวนี้แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญสมองกลของมันไม่ได้มีไว้จำแค่คำสั่งทั่วไปแต่มันคอยตรวจจับใบหน้าและน้ำเสียงของเราด้วยสมมุติว่าวันเนี้ยพี่น้องเดินคอตกกลับมาที่บ้านหน้าเศร้าเสียงอ้อยเจ้าหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันก็จะรู้ทันทีผ่านกล้องและเซ็นเซอร์ว่าอ๋อเจ้านายกำลังอยู่ในโหมดซึมเศร้ามันก็จะปรับสีหน้าแววตายิ้มให้กำลังใจหรือพูดจาปลอบประโลมด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนขึ้นมาทันทีครับเรื่องที่3คุยโต้ตอบได้เป็นธรรมชาติแต่ก็ยังแอบมีจังหวะคิดนิดนึงนะครับมีคนเนี่ยไปลองคุยกับมันคุยไปคุยมาถามไปถามมามันก็ตอบกลับมาได้รู้เรื่องดีครับเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันยังแอบมีความดีเลย์หรืออาการอะอ๋ออะไรประมาณนี้ครับอยู่บ้างเล็กน้อยคือพอเราถามจบมันอาจจะต้องใช้เวลาคิดวิเคราะห์ประมวลผลประมาณสัก 5-10 วินาทีนะครับไม่ได้ตอบสวนกลับมาทันควันเหมือนคนเราคุยกันเด้อแต่อนาคตอันใกล้เนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกว่าจะปรับให้ไวขึ้นภายใน5วินาทีแน่นอนครับถ้าเรามองลึกลงไปในเชิงเทคโนโลยีและธุรกิจโลกเนี่ยพี่น้องจะเห็นเทรนด์ที่เปลี่ยนไปชัดเจนมากเลยครับผมแต่ก่อนเนี่ยมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีเนี่ยเขามุ่งพัฒนาหุ่นยนต์ไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อเอาไปแบกเหล็กขันน็อตประกอบรถยนต์เน้นความถึกทนแต่ตอนเนี้ยตลาดมันกำลังหมุนมาทางหุ่นยนต์เพื่อผู้บริโภคทั่วไปหรือหุ่นยนต์สามัญประจำบ้านนะครับผมทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะโลกเราเนี่ยกำลังเจอปัญหาใหญ่คือสังคมผู้สูงอายุและโรคเหงาเรื้อรังคนอยู่คนเดียวมากขึ้นมีลูกน้อยลงหุ่นยนต์พวกเนี้ยจึงถูกคาดหวังให้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแต่การจะเข้ามาอยู่ในบ้านคนได้เนี่ยเงื่อนไขมันยากกว่าอยู่ในโรงงานเยอะเลยครับพี่น้องอันแรกก็คือต้องปลอดภัยสูงสุดแขนขาต้องนุ่มนวลเดินเหินต้องระวังไม่ใช่เดินชนลูกเด็กเล็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่คว่ำนะครับ อันที่2ครับคือต้องรักษาความลับข้อมูลในบ้านคุยอะไรกันหน้าตาเป็นยังไงต้องไม่หลุดไปในเน็ตนะครับและอันที่สำคัญที่สุดคือต้องข้ามผ่านความหลอนพี่น้องเคยเห็นตุ๊กตาบางตัวไหมครับที่ทำหน้าเหมือนคนเกินไปจนดูน่ากลัวหุ่นยนต์พวกนี้ก็เหมือนกันครับถ้าทำหน้าตาเฉยชาเกินไปคนจะกลัวหลอนตอนกลางคืนผู้พัฒนาเขาก็เลยต้องดีไซน์แววตาและการขยับยิ้มให้ดูเป็นมิตรและอบอุ่นที่สุดนะครับทีนี้ย้อนกลับมามองที่บ้านเราเมืองไทยเราตอนเนี้ย
ก้าวเข้าสู่สังคมคนแก่แบบเต็มตัวแล้วเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายบ้านต้องอยู่บ้านเฝ้าบ้านคนเดียวเพราะลูกๆหลานๆเนี่ยต้องเข้ากรุงไปดิ้นรนหากินนะครับในอนาคตอันใกล้นี้แอดคิดว่าเจ้าหุ่นยนต์ผิวสัมผัสนุ่มๆคุยเก่งๆแบบเนี้ยอาจจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านของคนไทยก็ได้แต่อาจจะมาในราคาที่จับต้องได้มากขึ้นนะครับมันจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระคอยเตือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้กินยาตอนเย็นคอยชวนผู้เฒ่าผู้แก่คุยแก้เหงาตอนลูกหลานไม่อยู่หรือแม้แต่ส่งสัญญาณเตือนภัยบอกลูกหลานผ่านมือถือถ้าเกิดอุบัติเหตุในบ้านด้วยครับแต่เหรียญย่อมมี2ด้านเสมอครับพี่น้องเบื้องหลังผิวนุ่มๆอุ่นๆที่เขาทำหลอกเราเนี่ยสำนักข่าวระดับโลกอย่าง SCMP และสถาบันวิจัยเทคโนโลยีชื่อดังอย่าง IDC เขาแกะรอยข้อมูลวงในมาแฉเลยครับว่ามันคือสงครามการค้าที่ดุเดือดมากเพราะค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Ubitech เขาต้องยอมหันราคาขาดทุนเพื่อส่งเจ้าหุ่นยนต์รหัส U1 พวกนี้เนี่ยเข้ามาฝังตัวเก็บข้อมูลพฤติกรรมคนในบ้านไปต่อยอดธุรกิจแถมในวารสารวิชาการ Science Robotics เขายังเตือนด้วยครับว่าในแลบทดลองลึกๆสมองกลอารมณ์พวกเนี้ยเวลาไปซึมซับความเครียดความเศร้าจากมนุษย์นานๆมันจะเกิดอาการหลุดโลกจนแสดงสีหน้าบิดเบี้ยวและพร่ำเพ้อคนเดียวตอนกลางคืนครับจนวิศวกรเนี่ยต้องล้างระบบกันวุ่นวายไหมรู้แบบนี้แล้วเนี่ยก่อนจะเอาหุ่นยนต์ล้ำๆเข้ามาในบ้านตามเทรนด์โลกเราต้องคิดให้ดีๆก่อนเด้อว่าเรากำลังซื้อเพื่อนมาแก้เหงาหรือกำลังเปิดประตูต้อนรับสายลับเข้ามานั่งเฝ้าดูชีวิตพวกเรากันแน่ สรุปคือเทคโนโลยีมันก้าวไปไกลจนหุ่นยนต์มีผิวอุ่นๆและอ่านอารมณ์เราได้แล้วก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่หุ่นยนต์ไม่มีวันเรียนแบบเราได้ 100% คือหัวใจและความผูกพันที่แท้จริงของมนุษย์หุ่นยนต์เนี่ยช่วยแก้เหงาได้บ้างในระดับหนึ่งแต่ยามเหนื่อยยามท้อการได้ยินเสียงจริงของลูกหลานการได้กอดผิวนุ่มๆของคนในครอบครัวจริงๆมันคือยาใจที่ดีที่สุดเลยเด้อครับผมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ